2 เรื่องที่นายจ้างต้องระวังอย่าทำผิดเด็ดขาด 1. ทดลองงานไม่มีจริงในกฎหมายเลิกจ้างช่วงทดลองงานถ้าไม่มีการบอกกล่าวล่วงหน้า 1. งวดการจ่ายค่าจ้างต้องจ่ายค่าตกใจหรือว่าเป็นสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า 2. ห้ามหักเงินเดือนเช่นมาสายงานพังหักเงินเดือนไม่ได้นะคะผิดกฎหมายทำได้แค่ตักเตือนหรือพักงานเท่านั้นค่ะฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยนะคะ